เข็นสามารถสะพายได้นะเพราะน้ำหนักเขาเบามากมีโบตกแต่งและสามารถที่จะห้อยเป็นตุ๊กตาหรืออ c เซสซอรี่เสริมได้สวัสดีค่ะลูกตาลจากแบรนด์คาเนกาโต้นะคะวันนี้จะมารีวิวเป็นรุ่นคาร่าค่ะIn the morning when the sun comes up คาร่าเขาจะออกแบบมาสำหรับน้องหมาหรือน้องแมวจำนวน 1-2 ตัวน้ำหนักไม่เกิน20 กิโลนะคะนี่ดีไซน์การออกแบบสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบแบบความฟุ้งฟิ้งมีโบตกแต่งและสามารถที่จะห้อยเป็นตุ๊กตาหรืออ c เซสซอรี่เสริมได้นะคะเราสามารถที่จะเปิดตรงด้านล่างตรงนี้นะคะดันขึ้นดันตรงนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็กดเปิดตรงนี้ได้เลยด้านในพื้นที่กว้างขวางค่ะแล้วก็ผ้าเขาจะเป็นลักษณะเป็นผ้าลื่นๆเย็นๆเลยน้องนอนได้สบายค่ะสามารถซื้อเบาะใส่เสริมได้นะด้านล่างตรงนี้เบาะที่ให้ไปจะเป็นเบาะกันลื่นค่ะมีสายล็อกเบาะคอให้ทั้งหมด2จุดซ้ายขวานี่เลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับรถเข็นกันนะคะให้เราเปิดตรงหลังคามาด้านหลังให้สุดนะคะและสไลด์ปุ่มด้านบนสไลด์ปุ่มด้านบนนะคะแล้วก็บีบตรงนี้ด้านลงจับตรงนี้เข้าหากันนะคะตรงนี้เขาจะมีตัวล็อกเพื่อให้กันรถเข็นกลางเองนะเป็นปุ่มเซฟตี้อีกอย่างหนึ่งตรงนี้เขาจะล็อกให้อัตโนมัติเลยค่ะแล้วจะมีสายสำหรับสะพายรถเข็นสามารถสะพายได้นะเพราะน้ำหนักเขาเบามากน้ำหนักจะอยู่ที่ 6.8 กิโลเท่านั้นเองโครงสร้างเป็นอลูมิเนียมค่ะเกรดพรีเมียมทำให้น้ำหนักของเขาจะเบาผู้หญิงคนเดียวสามารถสะพายได้ชิวๆเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกางกันนะวิธีการกางนะคะปลดล็อกตัวล็อกตรงนี้นี่เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกตรงนี้นะคะดันออกนิดนึงนะจับตรงที่จับของรถเข็นนะคะแล้วก็ดึงขึ้นเรียบร้อยเบรกด้านหลังเราสามารถเหยียบเบรกเพื่อล็อกล้อหลังไม่ให้ไหลหรือว่าลื่นไปด้านหน้ารุ่นคาร่านะคะจะมีทั้งหมด2สีมีสีแซนเบจนะคะแล้วก็เป็นสีสโนว์เฟกค่ะเห็นสวยๆแบบนี้ราคาพิเศษเพียง 3,990 บาทเท่านั้นค่ะสินค้าพร้อมส่งนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ Line แอด Facebook คาเนกาโต้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลูกตาขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ